ครับสวัสดีครับผมพอกันดีแล้วครับก่อนข้ามมีสารวันแม่เมื่อนี้สิมาเกี่ยวเขาผู้ใดครับพี่น้องครับเมื่อนี้สิมาเกี่ยวเขาย่ายอ่ำครับบ้านแม่ครับพี่น้องครับของไทยเสียงการเกษตรเจ้าพายุทรนงครับเจ้าของรถก็คือพญายบุตรครับของเกเอครับบ้านแม่นี่แหละครับพี่น้องครับก็ติดตามชมกันเลยครับพี่น้องครับครับพี่น้องครับอย่าลืมเด้อครับไทยเสียงการเกษตรเจ้าพายุทรนงครับของพญายชัยวุฒิเจเอครับพี่น้องครับบ้านแม่เท่านี้แหละครับเพราะว่าเพิ่นกับพี่รถเกี่ยวเขาเหมือนกันครับผู้ใดสิมาติดต่อมาจ้างเพิ่นกันได้เหมือนกันครับพี่น้องครับ
เลยครับพี่น้องครับผู้ใดที่มาติดต่อไปเกี่ยวเขาก็ได้ครับได้เสียงการเกษตรของพญวุฒิกับเจเอครับบ้านแมทครับพี่น้องครับครับสุดท้ายนี่ผมก็ขอจากไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพอกันไหมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อครับสวัสดีครับผม